ลองขี่ Xmax TechMax ใหม่นะครับตัวปี 2026 นะก็จะมีลูกเล่นที่โดดเด่นคือในเรื่องของตัวชิลไฟฟ้านะครับชิลไฟฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะมีการปรับในเรื่องของตัวคีย์เลสครับก็จะมีการปรับรูปแบบอีกนิดนึงนะให้มันมินิมอลมากขึ้นรวมไปถึงตัวชุดกุญแจนะครับเบ้ากุญแจเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันและในส่วนของตัวเบาะนั่งนะครับก็คือยกเบาะนั่งแบบ TechMax ตัวของยุโรปมาแล้วนะครับที่มีลัมบ้าซัพพอร์ตนะคือมันดูหรูหรามากเลยทีเดียวมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวเพจฟอร์บอร์ดนะครับจากที่เป็นแผ่นสีเงินอลูมิเนียมเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนเป็นสีดำลองมาขี่กันดูนะครับกับตัว Xmax TechMax ของปี 2026 ครับผมนี่เราจะเห็นได้ชัดว่าตัวหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ2ฝั่งนะครับคือแยกซ้ายขวาถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้มันจะเป็นจอบนจอล่างนะครับอันนี้ก็คือแยกซ้ายขวาทำให้แบบผู้ขี่ไม่ต้องละสายตามากขึ้นนะครับอันนี้เป็นจุดที่ดีเลยและตรงนี้ที่เราเห็นก็คือวินสกรีนเราสามารถปรับนี่ครับชิลไฟฟ้าแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้โดยสะดวกเลยนะใช้มือเท่านั้นนะไม่ต้องมาขันต่อไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองขี่กันดูนะครับ